สมรภูมิการรบด้วยอากาศยานกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งทั้งนี้อุตสาหกรรมการบินอยู่ในยุคเจเนอเรชันที่ 5 และปฏิเสธไม่ได้ว่าเครื่องบินที่กำลังไต่ยอดการผลิตและมีการขายมากที่สุดในเวลานี้คือเครื่องบินรบ F-35 ของสหรัฐโดยเฉพาะหลังเกิดสงครามรัสเซียยูเครนยิ่งทำให้ชาติสมาชิกยุโรปหันมาจัดซื้ออาวุธและอากาศยานเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่รัสเซียก็ไม่ยอมแพ้เร่งพัฒนาและผลิตเครื่องบินรบล่องหนซู 75 เช็คเมทที่จะนำออกมาแข่งขันกับ F-35 ของสหรัฐแม้ว่าเวลานี้เครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 6 กำลังเริ่มอยู่ในสายการผลิตและรอวันทดสอบเปิดตัวในอนาคตประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันครับภาพการต่อสู้ทางอากาศยานของเครื่องบินรบหรือด็อกไฟท์ใช่ว่าจะมีเพียงในหนังเท่านั้นเพราะเหตุการณ์จริงของสมรภูมิการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนก็มีเหตุการณ์ต่อสู้กันของเครื่องบินรบของทั้งสองชาติเกิดขึ้นจริงๆโดยเฉพาะเครื่องบินรบมิก 29 ที่เป็นอากาศยานหลักของยูเครนและเครื่องบินรบซู 30 และซู 35 ของรัสเซียที่นำออกมาในสมรภูมิช่วงแรกของสงครามเพื่อเป็นการเปิดฉากถล่มพื้นที่สำคัญทางทหารในยูเครนนำมาสู่การสูญเสียของอากาศยานทั้งสองฝ่ายล่าสุดเครื่องบินรบรัสเซียซู 25 ประดับด้วยสัญลักษณ์ตัว Z สีขาวถูกนำออกมาบินเหนือพื้นที่เมืองในยูเครนตะวันออกจากนั้นเครื่องบินได้มีการยิงขีปนาวุธหลายลูกไปยังเป้าหมายในพื้นดินก่อนจะบินกลับไปที่ฐานซึ่งเป็นภาพที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนำออกมาเผยแพร่ยังไม่มีการยืนยันว่าจุดที่มีการปล่อยขีปนาวุธเป็นพื้นที่ใดทั้งนี้ฝูงบินรบนี้มีการบินในลักษณะที่ต่ำพร้อมยังยิงโชว์กับดักความร้อนต่อต้านขีปนาวุธของข้าศึกทั้งนี้เครื่องบินรบซู 25 เป็นเครื่องบินพัฒนาขึ้นในสหภาพโซเวียตเริ่มปฏิบัติการเมื่อ 40 ปีก่อนโดยมีกองทัพอากาศกว่า 20 ประเทศนำเข้าประจำการรวมถึงรัสเซียและยูเครนและทั้งสองฝ่ายกำลังเริ่มนำออกมาปฏิบัติการในภูมิภาคดอนบาสมากยิ่งขึ้นทั้งนี้รายงานประจำปีประเมินบริษัทอาวุธฉบับล่าสุดจากสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศสต็อกโฮล์มระบุว่ารัฐบาลทั่วโลกยังคงเดินหน้าซื้ออาวุธอย่างต่อเนื่องระหว่างการระบาดของโควิด -19 อีกทั้งบางประเทศยังออกมาตรการหนุนบริษัทค้าอาวุธรายใหญ่ด้วยโดยพบว่า5บริษัทชั้นนำจากสหรัฐมียอดขายอาวุธเพิ่มขึ้นและพบว่าล็อกฮีดมาร์ตินที่มีเครื่องบินรบ F-35 และขีปนาวุธหลายชนิดเป็นสินค้าที่ขายดีส่งผลให้ล็อกฮีดมาร์ตินมียอดขายอันดับหนึ่งอยู่ที่กว่า 58,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐตามมาด้วยบริษัทของอังกฤษอยู่ในอันดับที่ 6 สูงสุดของบรรดาบริษัทในยุโรปตามมาด้วยบริษัทของจีน 3 แห่งและในบรรดาประเทศผู้ผลิตอาวุธชั้นนำมีเพียงฝรั่งเศสและรัสเซียเท่านั้นที่มียอดขายลดลงเมื่อมาดูออเดอร์ของเครื่องบินรบ F-35 ของสหรัฐที่ยังรอการส่งมอบและรอการอนุมัติอาทิแคนาดาประกาศเตรียมซื้อเครื่องบินรบล่องหน F-35 ที่ผลิตโดยล็อกฮีดมาร์ตินของสหรัฐจำนวน 88 ลำเมื่อเดือนมีนาคม 2515 เพื่อทดแทนฝูงบินเก่าที่มีอายุการใช้งานมานานมากแล้วและพร้อมสำหรับการรับมือภัยคุกคามใหม่รวมถึงภัยจากรัสเซียเช่นเดียวกันกับรัฐบาลเยอรมนีประกาศซื้อเครื่องบินรบ F-35A จำนวน 35 ลำจากสหรัฐอเมริกาเป็นการสั่งซื้ออาวุธหลักชุดแรกที่นายโอลาฟโชนายกรัฐมนตรีให้คำมั่นว่าจะเพิ่มงบประมาณการใช้จ่ายด้านกลาโหมจากสถานการณ์ของรัสเซียบุกยูเครนโดยจะนำเครื่องบินรบ F-35 เข้าประจำการแทนฝูงบินรบทอร์นาโดซึ่งเยอรมนีใช้งานมาแล้วตั้งแต่ยุคปี 1980 และจะปลดประจำการภายในปี 2573 โดยการสั่งซื้อครั้งนี้จะเป็นรุ่นเดียวกับที่สามารถบรรทุกเครื่องบินนิวเคลียร์ของสหรัฐได้ซึ่งมีการเก็บไว้ที่ฐานทัพลัมสไตน์ในเยอรมนีสำหรับใช้ในกรณีเกิดสงครามในยุโรปและจะทำให้กองทัพอากาศเยอรมนี
มีอาวุธที่เข้ากันได้กับชาติสมาชิกนาโตและหุ้นส่วนทางทหารในยุโรปมากขึ้นทางนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐแถลงมาต้นปี 2015 ว่าเครื่องบินรบ F-35 ในยุโรปจะได้รับการรับรองให้สามารถบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ได้ก่อนถึงปี 2566 สำหรับเครื่องบิน F-35 มีทั้งสิ้น 3 เวอร์ชันคือรุ่น A, B และ C ในจำนวนนี้มีเฉพาะเวอร์ชัน F-35A ที่บรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ได้ขณะที่ฟินแลนด์ชาติที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียกำลังจดจ่อกับการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโตเตรียมส่งเครื่องบินรบ F-35 ที่ผลิตในสหรัฐฝูงใหม่และเป็นฝูงแรกเข้าประจำการที่ลับแลนด์ดินแดนแห่งซานตาคลอสภูมิภาคทางตอนเหนือสุดของประเทศซึ่งฝูงบินขับไล่ F-35 จะเข้าประจำการที่กองกำลังทางอากาศลับแลนด์ในปี 2519 อย่างไรก็ตามหากเครื่องบินขับไล่ F-35 ของฟินแลนด์เข้าประจำการแล้วจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลัง QRA หรือปฏิบัติการที่รวดเร็วในการแจ้งเตือนซึ่งนำโดยสหรัฐเพื่อเป็นการสกัดเครื่องบินรบของรัสเซียที่บินมาจากฝั่งตะวันตกของคาบสมุทรโคลาทั้งนี้ในเดือนธันวาคม 2564 ฟินแลนด์ประกาศตัดสินใจซื้อฝูงบิน F-35 จำนวน 64 ลำเพื่อมาทดแทนฝูงบินขับไล่รุ่นเก่าอย่าง F-18 Hornet โดยคาดว่าฝูงบิน F-35 ชุดแรกจะเดินทางมาในปี 2519 ส่วนเครื่องบิน F-35 ที่เหลือจะมาในปี 2573 โดยเครื่องบินขับไล่ F-35 ของฟินแลนด์จะดำเนินภารกิจปกป้องพรมแดนที่ติดกับรัสเซียของฟินแลนด์ระยะทางกว่า 1,340 กิโลเมตรขณะที่หากฟินแลนด์ได้เข้าเป็นสมาชิกนาโตจะทำให้เครื่องบินรบขับไล่ F-35 ในบริเวณตอนเหนือของยุโรปเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลังก่อนหน้านี้นอร์เวย์สมาชิกนาโตได้จัดซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35 ของสหรัฐแล้ว 34 ลำจากทั้งหมด 54 ลำนอกจากนี้นาโตยังเพิ่งส่งเครื่องบินขับไล่ F-35 จำนวน 2 ลำเข้าสกัดเครื่องบินรบของรัสเซียจำนวน 2 ลำเหนือทะเลเบเลนต์แต่เครื่องบินรบของรัสเซียไม่ได้มีการละเมิดน่านฟ้าของเนเธอร์แลนด์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามพันธมิตรพรรคฝ่ายค้านของสวิตเซอร์แลนด์ล่ารายชื่อสนับสนุนแผนการยับยั้งโครงการจัดซื้อเครื่องบิน F-35 ของรัฐบาลเกือบ 100,000 รายชื่อเรียกร้องให้รัฐบาลจำเป็นต้องมีการทำประชามติจัดซื้อแต่ยังไม่มีการรายงานชี้ชัดว่าประชามติดังกล่าวจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ทั้งนี้รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ตกลงซื้อเครื่องบิน F-35A จำนวน 36 ลำจากล็อกฮีดมาร์ตินหลังประชาชนลงคะแนนเห็นชอบให้กองทัพใช้งบประมาณกว่า 210,000 ล้านบาทในการจัดซื้อเมื่อเดือนกันยายน 2513 โดยสสพรรคกรีนออกมาระบุว่าจากการเปิดเผยงบประมาณในการจัดซื้อ F-35 ที่สูงมากประกอบกับมีข้อบกพร่องของเครื่องบินรุ่นนี้ทำให้ประชาชนเห็นว่าจำเป็นต้องมีการอภิปรายอย่างเร่งด่วนรวมถึงชี้แจงต่อคณะกรรมการตรวจสอบรัฐสภาถึงเหตุผลสมควรในการจัดซื้อ F-35 ภายหลังยังมีรายงานปัญหาข้อขัดข้องทางเทคนิคหลายครั้งในสหรัฐนอกจากนี้ตุรกียังเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีการรอจัดซื้อเครื่องบิน F-35 ของสหรัฐแต่ยังอยู่ระหว่างการถูกคว่ำบาตรทำให้ยังไม่มีการเดินหน้าในการจัดซื้อเครื่องบินรบ F-35 ของสหรัฐเมื่อมาดูในประเทศไทยกำลังอภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2516 ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าการจัดซื้ออากาศยานทดแทน F-16 ของกองทัพอากาศมีความจำเป็นนั่นเท่ากับว่าไทยเดินหน้าตามแผนของกองทัพอากาศในการจัดซื้อเครื่องบินรบชุดใหม่ 4 ลำรวมมูลค่าประมาณกว่า 13,800 ล้านบาทโดยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ปีจึงจะได้เครื่องบินรวมถึงต้องมีการฝึกกำลังพลและนักบินให้มีความพร้อมในเวลา 1 ปีซึ่งกองทัพอากาศมีการวางแผนตามระยะเวลาตามกรอบงบประมาณที่มีอยู่ในส่วนของกองทัพอากาศดังนั้นยืนยันได้ว่าโครงการนี้ไทยเดินหน้าเต็มขั้นในการจัดซื้อเครื่องบินรบ F-35A ของสหรัฐขณะเดียวกันเมื่อมามองคู่แข่งอย่างกองทัพรัสเซียกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ซู75เช็คเมทเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนของซูคอยรุ่นใหม่ออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับเครื่องบิน F-35 ของสหรัฐและสามารถโจมตีพร้อมกันได้ 6 เป้าหมายในเวลาเดียวกันทั้งทางบกทางอากาศหรือในทะเลแม้จะตกอยู่ในสภาวะที่ถูกตัดสัญญาณรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างรุนแรงนอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกโดรนและปล่อยโดรนในขณะบินได้โดยบริษัท United Aircraft Corporation ของรัสเซียเป็นผู้ผลิตและจะนำเครื่องบินรุ่นนี้จำหน่ายในปี 2519
ซึ่งคาดว่าจะมีคำสั่งซื้อเกือบ300ลำในอีก15ปีข้างหน้าส่วนใหญ่เป็นประเทศจากแถบตะวันออกกลางเอเชียลาตินอเมริกาเนื่องจากจะมีราคาถูกกว่าเครื่องบิน F-35 หากเทียบนวัตกรรมอากาศยานของรัสเซียและสหรัฐในรุ่นท็อปของเครื่องบินรบโดยรัสเซียเพิ่งเข้าประจำการเครื่องบินซูคอย 57 เมื่อปี 2511 ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนอเรชั่นที่ 5 เพื่อใช้เข้าประจำการทดแทนมิก 29 และซู 27 ในอนาคตโดยซู 57 มีความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ของสหรัฐคือ F-22 Raptor และ F-35 Lightning II โดยได้รับการออกแบบให้เป็นอากาศยานล่องหนขณะที่เครื่องบินรบ F-22 Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ที่นำมาใช้ปฏิบัติการครองอากาศทดแทนเครื่องบิน F-15 ซึ่งกองทัพสหรัฐต้องการเครื่องบินรบขับไล่ทางยุทธวิธีขั้นก้าวหน้าและเครื่องบิน F-22 Raptor ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐที่มีราคาแพงที่สุดแต่เวลานี้ยังไม่มีการขายให้กับประเทศอื่นโดยได้เข้าประจำการอยู่ในเฉพาะกองทัพสหรัฐมานานกว่า10ปีแล้วอย่างไรก็ตามนวัตกรรมทางอากาศยานแต่ละชาติไม่หยุดการพัฒนาไม่เฉพาะสหรัฐและรัสเซียเท่านั้นแม้แต่จีนญี่ปุ่นอินเดียฝรั่งเศสอังกฤษก็ล้วนแต่เร่งพัฒนาอุตสาหกรรมการบินเพื่อแย่งชิงพื้นที่การตลาดของโลกแห่งการครองน่านฟ้า